เมื่อวานเวียนเทียนญาติโยมเยอะเกินใช้เวลาเวียนเทียนนะชั่วโมงครึ่งนะแต่ต่อไปถ้าโบสถ์เสร็จไปเวียนที่โบสถ์จะเร็วขึ้นไม่ต้องเดินเรียงแถวคนส่วนหนึ่งที่มาก็เป็นคนจีนคนจีนมาเยอะที่นี่ก็น่าสงสารเขาอยากได้ธรรมะสาเดินทางมาบางคนมาอยู่แถวสวนเสือแถวอะไรเนี่ยเช้าไม่มีรถนะเดินมาวัดเดินจากหมู่บ้านมานี่ก็2 กิโลแล้วอยู่ไกลกว่านั้นเดินเขาอดทนมากเขาอยากได้ธรรมะเอาไปให้ชีวิตมันพ้นทุกข์ พวกเรามีธรรมะอยู่แล้วสนใจหน่อยถ้าวันใดธรรมะสูญหายไปจากบ้านเมืองเราแล้วเราอยากได้ธรรมะขึ้นมาอีกลำบากไปเรียนที่ประเทศอื่นภาษาเขาพูดกับเขาไม่ค่อยได้เขามาหลวงพ่อก็เลยสึกสงสารก็ดูแลเขามากหน่อยพวกเราอย่าเป็นใกล้เกลือกินด่างนะแต่คนที่อยู่ใกล้ๆครูบาอาจารย์บางทีมันก็เป็นแบบนั้นนะใกล้เกลือกินด่างไม่ได้สนใจเมื่อก่อนหลวงพ่อไปเรียนกับครูบาอาจารย์พอเข้าไปที่กุฏิครูบาอาจารย์พวกพระอุปถากท่านร้องบอกกันอยู่กัน2-3 องค์บอกพวกพึ่งมาแล้วเรียกหลวงพ่อเป็นพึ่งมากินน้ำหวานแล้วก็ไปพวกท่านเป็นกบอยู่กับกอบัวไม่เคยได้กินเลยแต่กบจริงๆมันก็กินนะมันกินผึ้งที่มาหาดอกบัวในความแต่นี้ท่านเปรียบเทียบเมื่ออยู่ใกล้แต่ว่าไม่ได้ปฏิบัติจริงจังสู้คนอยู่ไกลๆไม่ได้มาตั้งอกตั้งใจเรียนพวกเราพยายามตั้งอกตั้งใจเขาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยยิ่งเราเรียนเราปฏิบัติมากเท่าไหร่นะเราจะอัศจรรย์ในธรรมะเราจะเห็นความอัศจรรย์อยู่2 อย่างคนอื่นอาจจะเห็นหลายอย่างนะหลวงพ่อเห็นไม่มากอย่างที่ 1ก็คือในโลกนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากทุกข์เห็นคนก็สนุกสนานกันอยู่กับโลกเพลิดเพลินเราภาวนาเรากลับเห็นว่าโลกไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์ล้วนๆมีทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่แล้วก็ทุกข์ดับไปเห็นอยู่แค่นี้ความอัศจรรย์ใจอันที่ 2คืออัศจรรย์ใจในปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าท่านค้นพบธรรมะที่เหนือโลกมาได้ยังไงโลกไม่มีอะไรนะโลกเป็นแค่ความปรุงแต่งหรือเรียกว่าสังคตธรรมนะเรียกง่ายๆว่าสังขารสังขารมีหลายความหมายนะสังขารขันธ์เนี่ยหมายถึงความปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วของจิตสังขารในภาพใหญ่หมายถึงกายใจของเรานะรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
นี่เรียกว่าสังขารภาวนาไปก็จะเห็นสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะอันใหม่ก็เกิดขึ้นมาทดแทนอย่างพวกเราที่มาอยู่ตรงนี้ก่อนที่พวกเราจะมาอยู่ตรงนี้นะแผ่นดินตรงนี้อาจจะมีคนอื่นมีสัตว์อื่นเขาเคยอยู่มาก่อนแล้วเขาล้มหายตายจากไปเราก็เข้ามาอยู่ตรงนี้วันข้างหน้าเราก็ไม่อยู่คนอื่นก็มาอยู่เนี่ยทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไปไม่เห็นว่ามันจะน่ายินดีพอใจอะไรนักหนาถ้าไม่ใช่คนหลงจะไม่เห็นว่าโลกนะน่าอยู่หรอกโลกมันน่าอยู่สำหรับคนหลงเท่านั้นนะเราภาวนามากๆนะเห็นโลกไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์ทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วก็หายไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปพระโพธิสัตว์นะบารมีท่านเต็มเจ้าชายสิทธัตถะพ่อพยายามไม่ให้ท่านเห็นโลกข้างนอกเลี้ยงอยู่ในวังตลอดพอท่านหนุ่มขึ้นมาท่านก็ออกไปดูข้างนอกบ้างก็ไปเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บเห็นคนตายแล้วก็เห็นนักบวชหัวโล้นเรียกว่าสมณะนักบวชมีหลายพวกนะถ้านักบวชหัวโล้นอย่างหลวงพ่อก็เรียกว่าสมณะเนี่ยท่านเห็นสี่อย่างนี้เห็นคนแก่เห็นคนเจ็บเห็นคนตายแล้วเห็นสมณะตอนท่านเห็นคนแก่ท่านไม่เคยเห็นท่านก็ถามนายฉันนะซึ่งเป็นคนขับรถให้ท่านเป็นสารถีถามว่านี่มันตัวอะไรทำไมมันงกคดงอเดินระหกระเหินเนี้ยนายฉันนะก็ตอบว่านี่คือคนแก่ท่านก็ถามทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้ฉันนะก็บอกว่าทุกคนเกิดมาถึงวันหนึ่งก็ต้องแก่ท่านก็สลดสังเวชโอ้ความหนุ่มสาวไม่จีรังยั่งยืนสุดท้ายก็ต้องแก่อีกคราวหนึ่งท่านเห็นคนเจ็บนอนโอดครวญท่านก็ถามนายฉันนะอีกนะว่านี่เขาเป็นอะไรบอกเขาเจ็บไม่สบายทุกคนก็ต้องเจ็บหนีไม่พ้นท่านก็สลดใจอีกคราวหนึ่งเห็นคนตายญาติหามไปเผาเดินตามร้องห่มร้องไห้สงสัยว่าทำไมเอาคนไปเผาบอกนี่ตายแล้วทุกคนต้องตายท่านก็สลดสังเวชชีวิตนี้ไม่เห็นจะดีพิเศษตรงไหนเลยเนี่ยยังไม่ได้ตรัสรู้นะแต่บารมีเต็มสังเกตไหมว่าที่ท่านเห็นนะคือความแก่ความเจ็บความตายนะทีแรกท่านเห็นนะท่านเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายนะแล้วก็รู้ว่าโลกนี้ไม่น่าชื่นชมความสุขในโลกนี้ฉาบฉวยมากอีกคราวหนึ่งท่านออกไปท่านไปเห็นสมณะนักบวชหัวโล้นถามฉันนะว่าพวกนี้คืออะไรพวกนี้คือพวกหาทางพ้นทุกข์ท่านก็คิดว่าความทุกข์มันมีได้ทางพ้นทุกข์มันก็มีได้ถ้าท่านอยากแสวงหาทางพ้นทุกข์นะท่านก็ต้องไปเป็นนักบวชท่านก็เลยออกบวชคนไทยเราจะเรียนเพราะว่าท่านหนีออกจากวังไปบวชแต่ในตำราบางอัน
บอกท่านออกบวชในขณะที่พ่อท่านเนี่ยน้ำตานองหน้าเลยท่านไปลาออกไปบวชไม่ได้หนีนะจริงๆเป็นไงเราก็ไม่รู้เราเกิดไม่ทันให้ท่านออกไปบวชท่านก็ไปเพื่ออะไรชัดเจนนะไปเพื่อหาทางออกจากความทุกข์ไม่ใช่เพื่ออย่างอื่นไม่ใช่เพื่อความเฮงความรวยท่านรวยอยู่แล้วเป็นรัชทายาทสิ่งที่ท่านอยากได้คือความพ้นทุกข์อะไรที่ท่านเห็นว่าทุกข์ว่าความแก่ความเจ็บความตายตัวนี้ทำให้คนเป็นทุกข์อยากให้พ้นสิ่งนี้ไปนี่พอออกบวชงานแรกของคนที่ไปบวชเหมือนกันตั้งแต่ยุคโน้นยันยุคนี้อยากพ้นทุกข์สิ่งแรกที่ต้องทำให้นั่งสมาธิเหมือนสูตรสำเร็จเลยนะในใจของพวกเราทุกคนเป็นอย่างนั้นอยากพ้นทุกข์ต้องไปนั่งสมาธิไปเดินจงกรมอะไรเงี้ยแล้วก็ไปฝึกนั่งสมาธิกับฤาษีเข้าฌานได้ถึงฌานที่7ฌานที่8ฌานที่7เนี่ยเรียกอากิญจัญญายตนะมันไม่ยึดทั้งจิตไม่ยึดทั้งอารมณ์นะวางทั้งจิตวางทั้งอารมณ์ให้จิตรวมลงไปในความไม่มีอะไรเหลือแต่รู้อันเดียวนิ่งๆสงบอยู่งั้นอากิญจัญญายตนะเนี่ยบอกว่าคล้ายนิพพานมากเพราะในนั้นไม่มีเวลาไม่มีความคิดไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเราไม่เขาไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์ฟังแล้วคล้ายๆพระนิพพานจังเลยแต่มันไม่เที่ยงนิพพานเป็นของเที่ยงนี่ท่านก็ฝึกเข้าฌานไปนะฌานที่7ออกมาแล้วก็ทุกข์เหมือนเดิมไปฝึกกับดาบทอีกคนชื่อทักกดาบทฝึกกันได้ฌานที่8ใจมันเคลิ้มลงไปนะเกือบจะหมดความรู้สึกมีความรู้สึกเหลืออยู่นิดเดียวพอออกมาท่านก็พบว่ามันไม่ได้พ้นทุกข์อะไรเลยออกมามันก็ทุกข์เหมือนเดิมอีกเพราะฉะนั้นการนั่งเข้าฌานไม่ใช่ทางที่จะพ้นจากความทุกข์ได้เลยเห็นไหมท่านตั้งเป้าให้ถูกนะท่านตั้งเป้าว่าทำไงจะไม่ทุกข์นะส่วนพวกเราตั้งเป้าว่าทำยังไงจะมีความสุขถ้าขืนเข้าฌานได้โอ้ยมีความสุขลืมโลกเลยนะอยากได้ความสุขทำบุญทำทานก็อยากรวยมีแต่อยากได้เท่านั้นอ่ะไม่มีใครอยากพ้นทุกข์มีแต่อยากมีความสุขทำไงจะมีความสุขเพราะร่ำรวยแล้วมีความสุขนะมีชื่อเสียงแล้วมีความสุขมีคนนับถือเยอะๆยอมรับเยอะๆมีความสุขเนี่ยใจลึกๆมันอยากหาความสุขนั้นมันเลยไปไม่ถึงพระนิพพานสักทีอยากได้ความสุขก็ทำบุญไปสินะบุญเป็นชื่อของความสุขใช่ไหมชวนคนทำบุญง่ายนะเอาสวรรค์เอาโชคลาภเอาอะไรดีๆมาหลอกมาล่อยอมทุ่มเทเพื่อจะได้อันโน้นได้อานิสงส์อย่างนี้อะไรเงี้ยคนส่วนใหญ่มันต้องการความสุขไม่เหมือนพระโพธิสัตว์ท่านเห็นโลกมันทุกข์คนเรามันทุกข์ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายท่านอยากพ้นทุกข์งั้นลองวัดใจเราก่อนเราอยากพ้นทุกข์หรืออยากมีความสุขถ้าอยากมีความสุขเราก็ทำทานไปนะรักษาศีลก็มีความสุขทำสมาธิให้จิตสงบก็มีความสุขนะก็ทำไปอย่างนั้นแล้วยินดีพอใจในผลของบุญทั้งหลายก็มีความสุขอยู่ไปนานๆนะสุดท้ายก็ลงนรกอีกแหละมันไม่มีสาระแก่นสารจริงหลวงพ่อเห็นคนชวนกันทำบุญนะหลวงพ่อสลดใจนะพระพุทธศาสนายังดำรงอยู่ทำไมเราเอาของแค่นั้นของเหนือกว่าบุญมันยังมีนะ
คือกุศลนะทำไมไม่เอากุศลเป็นเรื่องของความฉลาดของปัญญาของการลดละกิเลสเพื่อจะได้พ้นทุกข์บุญเป็นเรื่องของการสั่งสมใช่ไหมสั่งสมบุญไปแล้วก็จะได้มีความสุขทำไมมักน้อยในสิ่งที่ควรจะมักมาก ก็หลอกล่อกันนะทำอันนี้สิทำบุญอันนี้สิจะได้อานิสงส์อย่างนี้อย่างนี้มีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นเรื่องเล็กๆเรื่องปลีกย่อยที่พระพุทธเจ้าให้สอนพวกอินทรีย์อ่อนนะธรรมะส่วนใหญ่ท่านก็ไม่ได้มานั่งสอนหรอกว่าทำตัวนั้นอานิสงส์อย่างนั้นอย่างนี้ท่านสอนทานทำทานเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อรวยไม่ใช่เอาบุญทำทานเพื่อลดละความเห็นแก่ตัวถือศีลนี่ไม่ใช่เพื่อจะได้ไปขึ้นสวรรค์นะไม่ได้เพื่อจะเอาอะไรถือศีลเพื่อจะขัดเกลาจิตใจของเรากิเลสมันรุนแรงนะยังไม่มีสมาธิยังไม่มีปัญญาที่จะต่อสู้กับมันก็พยายามรักษาใจของเราไม่ให้ทำชั่วไม่ให้ทำผิดศีลงั้นศีลเลยเป็นเครื่องมือข่มใจไม่ให้ไหลตามกิเลสไปถ้าสูงขึ้นไปนะคือสมาธินะเป็นเครื่องข่มกิเลสไม่ให้มาก็ย้อมใจนะเห็นไหมมันมีดีกรีของมันนะศีลเนี่ยเป็นเครื่องข่มใจไม่ให้ตามใจกิเลสสมาธิเป็นเครื่องข่มกิเลสไม่ให้มาย้อมใจได้ปัญญาเนี่ยเป็นเครื่องประหัตประหารผลาญกิเลสเนี่ยเครื่องมือสำคัญนี่พวกเราถือศีลหวังจะได้อย่างโน้นหวังว่าจะได้อย่างนี้นะโฆษณากันจังสีเลนะสุขติยันติพระเจ้าสอนไว้ไหมสอนนะแต่สอนคนที่อินทรีย์ยังอ่อนนะทำรักษาศีลแล้วไปสุขติได้นะสีเลนะโภคสัมปทารักษาศีลแล้วจะรวยนะสีเลนะนิพุติยันติมีศีลแล้วจะไปนิพพานได้ตัวนี้ตัวสำคัญถ้าไม่มีศีลก็ไปนิพพานไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าสู้กิเลสไม่ไหวเนี่ยท่านก็ยังอุตส่าห์แทรกนิพพานเอาไว้ให้ไม่ได้สอนลอยๆในขณะที่รุ่นหลังๆมาพูดกันนะโอ้ถือศีลแล้วดีอย่างน้อยอย่างนี้นะชาติหน้าจะได้สวยๆไม่ต้องรอชาติหน้าให้สวยหรอกนะเดี๋ยวนี้ทำศัลยกรรมให้สวยได้ไม่มีความหมายอะไรเลยหรือสมาธินั่งสมาธิแล้วอยากมีฤทธิ์หลวงพ่อเคยได้ยินหลวงพ่อพูดนะคนมาถามท่านโอ้ทำสมาธิแล้วจะมีฤทธิ์ได้ไหมห่อได้ไหมท่านว่าได้แต่ไปฝึกมันทำไมล่ะฝึกแทบตายเลยนะห่อได้คนเดียวเดี๋ยวนี้เขาทำเรือบินนะไหมห่อได้ทีหนึ่งตั้ง300-400 คนนะไม่เห็นมีประโยชน์เท่าไหร่เลยนะไปหัดห่อเนี่ยท่านก็พยายามสอนนะว่าสิ่งซึ่งมันเหนือกว่าอิทธิฤทธิ์นะก็ยังมีเราทำสมาธินะเพื่อข่มกิเลสนะไม่ให้มันมีอำนาจครอบงำใจเราศีลเป็นเครื่องข่มใจไม่ให้ยอมแพ้กิเลสเพราะกิเลสยังแข็งแรงมากเราไม่แข็งแรงเราข่มเอาตั้งใจงดเว้นส่วนสมาธิเนี่ยจิตเราแข็งแรงกิเลสหนีไปซ่อนตัวพอสมาธิอ่อนลงเมื่อไหร่กิเลสกลับมาอีกนะตัวที่จะล้างกิเลสได้คือตัวปัญญานะที่หลวงพ่อพยายามสอนเรื่องวิปัสสนากรรมฐานนะคือเรื่องปัญญาทำไปเพื่อล้างกิเลสไม่ใช่ทำเพื่อพอกพูนกิเลสอย่างเราทำบุญทำทานใช่ไหมเราซ่อนเร้นกิเลสเอาไว้เยอะแยะเลยจะหล่อพระก็อยากได้บุญมันมีแต่คำว่าอยากได้อยากได้อยากได้แล้วมันจะพ้นโลกได้ยังไงมันจะพ้นวัฏฏะได้ไงจะพ้นวัฏฏะได้แล้วมันต้องสิ้นอยากไม่ใช่หาทางสนองความอยากไปเรื่อยๆเวลานี้พระพุทธศาสนายังดำรงอยู่นะ
แต่เปลือกนะมันเยอะที่เปลือกมันเยอะเพราะอินทรีย์ของคนรุ่นนี้มันอ่อนลงนะพระท่านก็หลอกล่อชวนทำบุญทำทานอะไรไปมันได้แค่นั้นแล้วถ้ามันขยันทำบุญทำทานก็ชวนมันรักษาศีลนะตอนที่หลวงพ่อสอนใหม่ๆนะครูบาอาจารย์บางองค์ท่านยังท้วงหลวงพ่อเลยเฮ้ยประโมทสอนยากไปฆราวาสสอนมันทำทานรักษาศีลแค่นี้มันยังทำไม่ได้เลยท่านบอกอย่างนี้นะหลวงพ่อครับเรื่องอะไรเลยไปเถียงกับครูบาอาจารย์ครับไว้ก่อนนะครับเชื่อไหมไม่เชื่อความเชื่อของเรามันเกิดจากปัญญานะมันถ้าเรายังไม่เห็นจริงด้วยไม่เห็นด้วยเราไม่เชื่อพื้นจิตของหลวงพ่อนะไม่เชื่อง่ายๆเลยนะอย่างไหว้เจ้าไหว้อะไรหลวงพ่อไม่เชื่อง่ายๆนะหรือทำแล้วจะได้โน้นทำแล้วจะได้นี้บริจาคเยอะๆเราได้บุญเยอะๆบริจาคเยอะไม่ใช่ได้บุญเยอะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเราไม่มีเงินสักบาทนึงเห็นคนเขาทำความดีแล้วเราดีใจกับเขาเราก็ได้บุญแล้วไม่ต้องเสียเงินเลยนะวิธีที่จะได้บุญมีตั้งเยอะตั้งแยะโดยไม่ต้องเสียเงินแต่ส่วนใหญ่ก็หลอกให้เสียเงินนะยิ่งเสียเงินมากจะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นสูงไม่ไปเกิดไม่อยากพูดมันโมหะทางนั้นนะจิตที่ประกอบด้วยโมหะนะมันจะไปไหนเราไปพิจารณาเองมันไม่ใช่ไปสวรรค์ชั้นสูงหรอกนะหน้าที่เรานะอย่าหยุดอยู่แค่บุญนะยกระดับขึ้นเป็นกุศลให้ได้ถือศีลไม่ใช่เพื่อให้รูปงามทำทานไม่ใช่เพื่อให้ร่ำรวยนะทำทานก็เพื่อลดละความเห็นแก่ตัวถือศีลก็เพื่อไม่ทำตามใจกิเลสนะข่มใจตัวเองทำสมาธิก็ไม่ใช่เพื่อมีอิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์หรือนั่งแล้วมีความสุขแล้วก็เสพสุขอยู่แค่นั้นสมาธิต้องฝึกให้ถูกสมาธิมีตั้งหลายชนิดแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้สองกลุ่มคือมิจฉาสมาธิกับสัมมาสมาธิมิจฉาสมาธินั้นไม่เคยว่างจากโลกเลยนะแมวจะจับนกแมวต้องมีสมาธินะแต่เป็นสมาธิที่จดจ้องออกไปข้างนอกนะมันเป็นมิจฉาสมาธิไม่ประกอบด้วยสติขณะนั้นใจอยากจับนกอยากทำร้ายคนอื่นไม่รู้ไม่เห็นมีโมหะเพราะฉะนั้นสมาธินะส่วนที่เรียกว่ามิจฉาสมาธิคือสมาธิที่ไม่ประกอบด้วยสติอย่างเรานั่งสมาธิแล้วก็เคลิ้มเห็นโน้นเห็นนี่ไม่มีสติอันนั้นมันเป็นมิจฉาสมาธิสัมมาสมาธินั้นประกอบด้วยสติเนี่ยตัวที่ชี้ขาดว่าเป็นมิจฉาสมาธิหรือสัมมาสมาธิสัมมาทั้งหลายนะไม่ทิ้งสตินะขาดสติตัวเดียวไม่มีหรอกสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสมาธิไม่มีถ้าไม่มีสติเพราะฉะนั้นสัมมาสมาธิก็ต้องประกอบด้วยสติสัมมาสมาธิก็ยังแยกออกเป็นสองส่วนสมาธิที่จิตสงบอยู่ในอารมณ์เดียวทำให้จิตได้พักผ่อนจิตมีเรี่ยวมีแรงมีกำลังนะอีกอันหนึ่งเป็นสมาธิที่จิตตั้งมั่นสมาธิที่จิตสงบในอารมณ์เดียวมีสติอยู่นะเรียกว่าอารัมมณูปนิชฌานสมาธิที่จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเรียกว่าลักขณูปนิชฌานลักขณูปนิชฌานนี้เกิดยากมากนะต้องเคยฝึกจริงๆหรือสะสมบารมีมาเมื่อเช้ามีทิศคนหนึ่งนะเรียนกับหลวงพ่อมานานนักหนาแล้ว
เกิน10 ปีหรือจะถึง20 ปีแล้วด้วยซ้ำไปภาวนาไม่ได้มีสัมมาสมาธิภาวนาก็เอาแต่เพ่งให้สงบเมื่อเช้าหลวงพ่อเลยให้ยาแรงพ่อพิจารณาไม่ใช่ให้ยาทรงเดชนะไม่ใช่เป็นครูบาอาจารย์บ้าเลือดเจอหน้าใครก็ให้ยาแรงคนไข้ตายหมดนะนี่หลวงพ่อก่อนจะให้ยาตัวนี้หลวงพ่อพิจารณาแล้วคนนี้พร้อมแล้วที่จะรับยาแรงมาถามหลวงพ่อว่าทำยังไงจะภาวนาดีกว่านี้หลวงพ่อบอกว่าเลิกภาวนาไปไอ้ที่ทำอยู่นั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยพอได้ยินคำนี้นะใจสลดเลยนะใจสลดแทบจะร้องไห้เลยหลวงพ่อก็ถามเห็นไหมใจมันสลดเห็นรู้ไหมที่มันสลดลงมาเนี้ยเพราะหูได้ยินเสียงได้ยินคำพูดของหลวงพ่อแล้วก็แปลความหมายพอแปลความหมายออกมานะจิตมันสลดใจด้วยตัวเองนะอยากจะร้องไห้เลยเห็นไหมจิตมันสลดนะพอเห็นที่จิตสลดปุ๊บนะจิตที่สลดก็ดับนะจิตผู้รู้ก็ตั้งมั่นขึ้นมาทันทีเลยนะตัวผู้รู้เนี่ยถ้าเมื่อไหร่เรามีสติรู้ทันสภาวะที่กำลังมีกำลังเป็นตัวรู้จะเกิดขึ้นอัตโนมัติอาศัยสติรู้ทันสภาวะนี่สภาวะที่หลวงพ่อให้คนนี้ดูเนี่ยหลวงพ่อเล่นยาแรงเลยนะเลิกปฏิบัติเถอะถ้าอยากดีกว่านี้นะเลิกปฏิบัติไปนี่ทำมา20 ปีนะพอได้ยินฟังแล้วใจสลดอย่างแรงนะเสียใจบอกเห็นไหมเสียใจเห็นทันทีที่เห็นความเสียใจก็ขาดสะบั้นนะจิตก็ดีดผางขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วชี้ให้ดูเนี่ยตรงนี้แหละคือจิตผู้รู้ละเราทำขึ้นมาไม่ได้นะตรงนี้เพราะจิตเป็นอนัตตาสั่งให้เป็นผู้รู้ไม่ได้อาศัยสติรู้ทันสภาวะธรรมที่กำลังมีกำลังเป็นตัวผู้รู้มันจะเกิดขึ้นอย่างที่ครูบาอาจารย์สอนส่วนใหญ่ก็จะสอนนะหลงแล้วรู้นะหลงแล้วรู้หลงก็เป็นสภาวะธรรมถ้าเรามีสติรู้ว่าจิตหลงนะจิตหลงก็ดับจิตผู้รู้ก็เกิดแต่คนเนี้ยให้ดูจิตหลงไม่พอแล้วต้องเล่นของหนักของหนักกิเลสตระกูลที่ดูง่ายที่สุดคือโทสะดูง่ายที่สุดความเสียใจเนี่ยเป็นโทสะนะมันดูง่ายเหมือนหลวงปู่ดูลบางทีท่านก็เล่นของแรงมีพระคิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ลูกศิษย์ท่านมีองค์หนึ่งนะคิดว่าตัวเองบรรลุพระอรหันต์แล้วภาวนาอยู่ที่พนมรุ้งใครเคยไปไหมพนมรุ้งพอคิดว่าบรรลุพระอรหันต์นะดีใจแล้วก็นึกถึงพระเพื่อนด้วยกันนึกถึงหลวงปู่ดูลโอ้ยพวกนี้คงจะไม่บรรลุเหมือนเราหรอกนะจิตใจเกิดมหากรุณาเดินจากเขาพนมรุ้งเข้ามาที่วัดบุรพารามที่สุรินทร์ระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆนะกี่สิบโลก็ไม่รู้เดินมาถึงเนี่ยค่ำแล้วเราก็เที่ยวเคาะประตูกุฏิโน้นกุฏินี้บอกว่ามีพระอรหันต์มาแล้วมาฟังธรรมเคาะไปจนถึงกุฏิหลวงปู่หลวงปู่ก็รู้ว่าเนี่ยโดนวิปัสสนูเขาแล้วแต่แก้ยากนะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนิมนต์พระอรหันต์ไปพักในโบสถ์ก่อนนะเช้าเราค่อยคุยกันตอนนี้ดึกแล้วคนเขาง่วงเขาฟังธรรมไม่ได้หรอกท่านก็ยอมเข้าไปพักอยู่ในโบสถ์พอเช้าขึ้นมาหลวงปู่ก็พยายามแก้ให้แก้ยังไงก็แก้ไม่ตกนะเพราะว่าใจนั้นมันฝังแน่นเลยว่าบรรลุพระอรหันต์แล้วหลายวันเข้าหลวงปู่ก็ได้ใช้ไม้ตายหลวงปู่ยั่วให้โมโหว่าสัตว์นรกไปให้พ้นใส่หัวไปพระอรหันต์โกรธ
โกรธแล้วยังไม่เห็นว่าโกรธนะโอ้ยหลวงตาดูลเราจะมาโกรธแล้วยังไม่เอาก็ช่างหลวงตาดูลไม่ใช่แม่เราบอกอย่างนี้ได้นะแทนที่หลวงตาดูลไม่ใช่พ่อเราบอกหลวงตาดูลไม่ใช่แม่เราเดินออกจากวัดบูรพารามไปนะเดินไปถึงวัดป่าโยธาประสิทธิ์เดี๋ยวนี้มันเป็นวิไลครูอะไรอยู่ตรงนั้นห่างเอาไว้3 กิโลนะโกรธหลวงปู่เนี่ยอยู่3 กิโลพอไปถึงหน้าวัดป่าโยธาประสิทธิ์นึกขึ้นได้เฮ้ยนี่มันโกรธเนี่ยนะเห็นสภาวะนะไอ้ความหลงผิดนั้นดับทันทีเลยว่าเห็นสภาวะปุ๊บจิตตั้งมั่นขึ้นมาเห็นอะไรเห็นโกรธนั้นตัวตระกูลโกรธเนี่ยเป็นกิเลสที่ดูง่ายที่สุดนะตระกูลหลงเนี่ยดูยากที่สุดอย่างบอกหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้เนี่ยนี่พูดเอาง่ายแต่จริงๆคนมันหลงทั้งวันมันไม่รู้หรอกยากงั้นดูกิเลสที่เรามีเห็นชัดๆนะเอาตัวไหนก็ได้นี่พอหลวงพ่อบอกเฮ้ยเลิกปฏิบัติเถอะที่ทำอยู่ไม่ได้เรื่องเลยนะใจสลดสติเห็นว่าใจสลดผู้รู้ก็ตั้งขึ้นมาจิตเกิดปีติมีปีติน้ำตาจะไหลบอกเห็นไหมมีปีติเกิดเห็นปีติดับจิตตั้งมั่นงั้นตัวรู้เองก็สั่งให้เกิดไม่ได้นะถ้าสติเรารู้ทันสภาวะที่กำลังมีกำลังเป็นนะจิตมันจะดีดตัวขึ้นมาเป็นตัวรู้เองอย่างตัวแรกจิตเสียใจรู้ว่าเสียใจจิตก็เป็นผู้รู้ตั้งมั่นขึ้นมาตัวที่สองจิตดีใจมีความสุขมีปีติโอ้ยน้ำหูน้ำตาจะร่วงถ้าปล่อยให้ปีติครอบงำจิตก็ถือว่าใช้ไม่ได้อีกแล้วนะเห็นไหมปีติมันไม่ใช่ของไม่ดีนะปีติในธรรมะเนี่ยเป็นของดีแต่เป็นของดีก็ไม่ควรจะติดเพราะเราอยากพ้นทุกข์เราต้องพ้นความปรุงแต่งปีติก็เป็นความปรุงแต่งอันหนึ่งนะเนี่ยพอมีปีติรู้มีปีติจิตมันก็วางปีติมันตั้งมั่นขึ้นมาบอกจำไว้นะนี่แหละคือสภาวะผู้รู้ล่ะเมื่อมีสภาวะเป็นผู้รู้แล้วเนี่ยต่อไปไม่ว่าสติจะระลึกรู้รูปธรรมหรือนามธรรมนะปัญญามันจะเกิดจิตที่เป็นผู้รู้คือจิตที่ทรงสมาธิชนิดลักขณูปนิชฌานสามารถเห็นไตรลักษณ์ได้ไม่ใช่สงบนิ่งอยู่ในอารมณ์เพราะงั้นพอจิตมันดีดขึ้นมาแล้วสติระลึกรู้กายมันจะเห็นว่ากายเป็นไตรลักษณ์ไม่ใช่เราจิตเป็นผู้รู้ตั้งมั่นอยู่สติระลึกรู้เวทนาคือความสุขทุกข์ในร่างกายก็จะเห็นสุขทุกข์ในร่างกายไม่ใช่เราจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่สติระลึกรู้เวทนาทางใจความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกเฉยๆในใจก็จะเห็นเวทนาในใจเป็นไตรลักษณ์ไม่ใช่เรานะสติระลึกรู้ความจำได้หมายรู้อันนี้ต้องประณีตหนึ่งจะเห็นนะข้ามไปก่อนก็ได้วันหลังก็เห็นความจำได้นะไม่ใช่เรื่องแปลกนะจำได้ว่าคนนี้ชื่ออะไรคนนี้เป็นลูกใครอะไรเงี้ยจำง่ายถนนหน้าวัดเนี่ยนะวิ่งไปทางนี้จะไปบ้านบึงอะไรเงี้ยนะจำอย่างนี้จำธรรมดาจำมันระดับลึกขึ้นมานิดหนึ่งก็จำสัญลักษณ์เห็นไฟแดงแปลว่าต้องหยุดนะเห็นไฟเขียวแปลว่าไปได้อะไรเงี้ยเนี่ยจำสัญลักษณ์ได้อันนี้ก็เป็นสัญญาความจำได้นะจำสัญญาชั้นเดียวสัญญา2 ชั้นอะไรเงี้ยสัญลักษณ์ทั้งหลายอีกอันหนึ่งหมายรู้หมายรู้มีหมายรู้ถูกกับหมายรู้ผิดปุถุชนทั้งหลายหมายรู้ผิดนะเพราะงั้นถึงท่านถึงยังไม่ค่อยพูดถึงสัญญาเพราะตอนนี้เรามีสัญญาผิดท่านก็สอนให้พยายามสร้างสัญญาที่ถูกเวลาสติระลึกรู้กายสัญญาที่ถูกก็คือดูลงไปร่างกายไม่ใช่ของสวยของงามร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาถ้าหมายรู้กายว่าไม่สวยไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่เรียกว่ามีสัญญาถูกนะ
ถ้าหมายรู้จิตมันไม่มีสวยไม่มีงามหรอกมันไม่มีร่างกายหมายรู้นามธรรมก็จะเห็นสุขทุกข์ดีชั่วหรือจิตใจเราไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้หมายรู้ถูกนะไม่ใช่ตัวเรานี่ถ้าจิตเรามีสมาธิพอแล้วนะตั้งมั่นเป็นผู้รู้แล้วเนี่ยแล้วมันไปรู้ร่างกายแล้วก็รู้นิ่งๆเฉยๆอยู่กับกายอันนั้นจิตสงบอยู่กับกายเฉยๆเป็นอารามณูปนิชฌานมีสตินะเป็นสมาธิชนิดสงบเฉยๆถ้าอยากให้มันเจริญปัญญานะพอจิตเราตั้งมั่นแล้วเนี่ยสติระลึกรู้ร่างกายหมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์ของกายไปเลยสติเกิดไประลึกรู้เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์นะก็หมายรู้มองมันเข้าไปในมุมของไตรลักษณ์นะสติไปรู้สังขารความปรุงดีปรุงชั่วเช่นโลภโกรธหลงเนี้ยหมายรู้มันไปถ้าเห็นแต่ตัวโลภเห็นตัวโกรธตัวหลงนะแล้วเราไปจ้องอยู่ที่ตัวโลภตัวโกรธตัวหลงนะก็เป็นสมาธิชนิดแรกคือสงบอยู่ในอารมณ์เดียวแต่ถ้าเราหมายรู้ลงไปนะว่าโลภโกรธหลงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามองนะมองรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายในมุมของไตรลักษณ์นี่แหละเรียกว่าหมายรู้ถูกเป็นการมองให้ถูกมุมนะถ้าภาษายุคนี้ก็คือมองให้ถูกมุมมองต่างมุมจากที่เคยมองมุมที่เคยมองก็คือร่างกายนี้คือตัวเราสุขทุกข์ก็เราสุขเราทุกข์จำได้หมายรู้ว่าเราเป็นคนจำได้หมายรู้ปรุงดีปรุงชั่วก็เราปรุงดีเราปรุงชั่วจิตใจก็เป็นตัวเราเนี่ยมันเคยแต่หมายรู้ผิดมาหัดหมายรู้ใหม่นะหมายรู้ให้ถูกเห็นร่างกายก็หมายรู้ไปไม่ใช่เรานะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเห็นสังขารความปรุงดีปรุงชั่วก็หมายรู้ไปโลภโกรธหลงก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาหัดหมายรู้อย่างนี้นะอย่างนี้เรียกว่าหัดหมายรู้ยังไม่ขึ้นวิปัสสนาแท้ๆหรอกนะวิปัสสนาแท้ๆนะมันหมายรู้โดยไม่ได้เจตนาสติระลึกรู้รูปธรรมนามธรรมโดยไม่ต้องเจตนาจิตตั้งมั่นโดยไม่เจตนาให้ตั้งมั่นจิตไปหมายรู้รูปธรรมนามธรรมว่าเป็นไตรลักษณ์โดยไม่ได้เจตนาเห็นไหมมันไม่มีคำว่าเจตนางั้นต้องค่อยๆฝึกนะทีแรกก็เจตนาไปก่อนพอหมายรู้ถูกต่อไปมันก็คิดถูกคิดถูกต่อไปจิตมันก็เชื่อก็มีความเห็นถูกเนี่ยค่อยๆฝึกแต่ถ้าเราไม่มีจิตที่เป็นผู้รู้ไม่มีจิตตั้งมั่นไม่ต้องมาพูดถึงสิ่งเหล่านี้เลยถ้าไม่มีจิตผู้รู้จะแยกขันธ์ไม่ได้นะเราจะรู้สึกว่ากายใจเนี่ยเป็นก้อนเดียวกันหมดเลยแต่พอเรามีจิตผู้รู้นะสติระลึกรู้กายมันเห็นได้กายกับจิตเป็นคนละอันเรามีจิตผู้รู้สติระลึกรู้เวทนาเราก็เห็นเวทนากับจิตเป็นคนละอันนะจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้สติระลึกรู้สัญญารู้สังขารมันก็จะเห็นนะสังขารสัญญาไม่ใช่ตัวเราเป็นไตรลักษณ์นะปัญญามันจะเกิดตรงนี้ถ้าไม่มีจิตที่ตั้งมั่นจะแยกขันธ์ไม่ได้แยกขันธ์ไม่ได้จะทำวิปัสสนาไม่ได้นะเพราะวิปัสสนาเนี่ยจะดูสภาวะทีละอันทีละอันรูปธรรมเกิดแล้วดับเนี่ยนะเวทนาเกิดแล้วดับสัญญาเกิดแล้วดับสังขารเกิดแล้วดับเนี่ยจิตเกิดแล้วดับอย่างนี้ถึงจะเป็นวิปัสสนาถ้าขันธ์ห้ารวมกันเป็นก้อนมันก็เป็นตัวเราขึ้นมาทำวิปัสสนาไม่ได้จริงหลวงตามหาบัวท่านพูดได้เด็ดขาดมากเลยนะน่าฟังนะท่านสอนอะไรไว้เยอะแยะนะแต่ประโยคนี้ถึงใจท่านบอกว่าถ้าแยกธาตุแยกขันธ์ไม่ได้อะอย่ามาคุยกับเรานะว่าเจริญปัญญานี่จะแยกธาตุแยกขันธ์ได้จิตต้องเป็นผู้รู้ต้องตั้งมั่นจิตเป็นผู้รู้ได้เพราะสติไประลึกรู้สภาวะธรรมที่กำลังมีกำลังเป็นนะอย่างเด็กตะกี้เนี่ยไม่เด็กแล้วล่ะอายุสัก40แล้วมั้งนะจิตสลดโดนหลวงพ่อแกล้งนะแทบร้องไห้เลยนะร้องแล้วล่ะแต่ร้องอยู่ในใจนะหลวงพ่อชี้ให้ดูเห็นไหม
จิตมันสลดแล้วสติระลึกตามที่หลวงพ่อบอกเฮ้ยสลดจริงๆนะความสลดนั้นขาดสะบั้นเมืองนะตัวจิตที่เศร้าโศกตัวนั้นนะมันเป็นโทสะมันดับทันทีจิตก็ตั้งมั่นขึ้นมาผู้รู้เกิดเนี่ยวิธีให้ผู้รู้เกิดนะคือรู้สภาวะรู้สภาวะอย่างที่มีที่เป็นได้ตัวผู้รู้ก็จะเกิดอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีทำฌานไม่ได้สอนพวกเราทำฌานไม่เป็นนะยุคนี้ไอ้ที่เรียกว่าฌานเลยยังไม่ใช่หรอกนะนั่งทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ไม่ใช่หรอกนะเรียกให้มีกำลังใจว่าเข้าฌานนั้นฌานนี้นะเวลาเข้าฌานจริงมันไม่มานั่งนับหรอกนะว่านี่ฌานอะไรมันนับทีหลังออกมาแล้วมันถึงจะมานั่งนับได้เนี่ยพอเราจิตเราตั้งมั่นนะเราจะเห็นเลยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือตัวจิตนะเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วก็หายไปทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมทั้งกายทั้งใจนะเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมีแล้วก็หายไปอันใหม่ก็เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับไปเรื่อยนะไม่พ้นทุกข์เพราะเกิดแล้วก็ดับแล้วยังเกิดอีกเวียนไปไม่จบนะถ้าเรารู้โลกแจ่มแจ้งโลกนี้ทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมไม่มีอะไรเลยนอกจากทุกข์รูปธรรมนามธรรมทั้งหลายขันธ์ห้าเกิดขึ้นแล้วดับไปเห็นอย่างนี้นะจิตมันจะปล่อยวางรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วจิตมันจะเข้าถึงสภาวะธรรมที่พ้นความปรุงแต่งคืออสังขตธรรมสังขารทั้งหลายสงบเสียได้เป็นสุขสังขารคือรูปธรรมนามธรรมนะทั้งหมดทั้งสิ้นคือกายคือใจทั้งหมดทั้งสิ้นนี่แหละมันเกิดดับพอสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริงทุกอย่างที่เกิดล้วนแต่ดับทั้งสิ้นจิตก็ปล่อยนะจิตมันปล่อยจิตก็พ้นจากความปรุงแต่งเวลาไปงานศพเคยได้ยินพระสวดไหมอนิจจาวัฏสังขาราสังขารนะคือรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่เที่ยงนะอุปาทวยธรรมมิโนเกิดแล้วก็หายไปนะอุปชิตวานิรุชันตินะมีแล้วก็ดับเตสังอูปสโมสุขโขสังขารทั้งหลายสงบระงับเสียได้เป็นสุขสังขารทั้งหลายจะสงบระงับได้นะหมายถึงใครเป็นคนระงับจิตที่มีปัญญาแก่รอบรู้ความจริงของกองสังขารนะทั้งรูปธรรมนามธรรมมีแต่ของที่เกิดระดับทั้งสิ้นจิตก็วางขันเมื่อจิตวางขันได้นะจิตจะหลุดพ้นนิพพานปรากฏขึ้นตรงนั้นเลยไม่มีการส่งจิตไปเข้าพระนิพพานนะถ้าส่งจิตไปเข้าพระนิพพานยังเป็นนิพพานที่เกิดดับอยู่เป็นนิพพานพรหมไม่ใช่นิพพานพุทธนิพพานพุทธเนี่ยสังขารระงับลงไปตรงนี้ปล่อยวางขันธ์ได้อะทันทีที่ปล่อยวางขันธ์ห้าได้นิพพานมันปรากฏอยู่แก่จิตของเราตรงนั้นเลยนะนี่บทที่พระท่านไปอยู่ในป่าช้านะเราไปดูเขาเผาศพคนผู้หญิงสวยๆเผาไปเรื่อยๆนะสุดหมดไม่มีอะไรเหลือจิตท่านก็เลยอุทานนะสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนไปดับไปสังขารทั้งหลายสงบเสียได้เป็นสุขสังขารนะสงบที่ไหนอะสงบที่จิตจิตไม่เข้าไปยึดในสังขารนั่นเลยสงบลงที่จิตนะไม่ใช่ไปสงบข้างนอกหรอกนะสงบข้างนอกสงบแล้วเกิดอีกนะเพราะฉะนั้นตรงที่จิตมันพ้นสังขารนะจิตเป็นอิสระจากสังขารนะจิตสัมผัสพระนิพพานทันทีนะเพราะฉะนั้นเวลาพระอรหันต์ท่านคุยกันนะว่าพระอรหันต์นิพพานแล้วไปอยู่ที่ไหนอะท่านไม่บอกหรอกนะว่านิพพานแล้วไปอยู่โลกนั้นโลกนี้ท่านพูดบอกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
เกิดขึ้นแล้วดับไปไม่มีคำพูดต่อจากนั้นแล้วนะพอจิตมันเห็นความจริงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดขึ้นแล้วดับไปจิตมันทิ้งมันวางสังขารมันก็เห็นวิสังขารเลยนะพ้นจากความปรุงแต่งนะจิตเป็นอิสระตรงนั้นเลยนี่คือเส้นทางนะเป็นชาวพุทธอย่างน้อยตอนนี้ฟังธรรมะอย่างนี้ไว้บ้างแล้วก็ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติเป็นฆราวาสทำทานตามที่สมควรจะทำนะไม่ใช่ทำทานบ้าเลือดหมดตัวอะไรเงี้ยนั่นโง่แล้วล่ะทำตัวเองให้ลำบากนะทำทานโดยที่ไม่ต้องเสียสตังค์ก็ได้นะเราเห็นคนเขาทำประโยชน์อะไรก็ไปช่วยเขาทำอะไรเงี้ยอย่างคนทำบุญนะเท่านั้นล้านเท่านี้ล้านหลวงพ่อได้ยินแล้วหลวงพ่อเฉยๆนะหลวงพ่อได้ยินว่ามันเคยมีดาราหรือนักร้องอะไรคนหนึ่งนะไปช่วยทำงานเก็บศพไม่มีญาติงานอาสากู้ภัยอะไรพวกนี้ได้ยินว่าเขาทำงานนี่นะหลวงพ่อเกิดปีตินะนั่นบุญเขาแรงนะบุญแรงกว่าบริจาคเงินเยอะๆอีกนะเขาทำด้วยกำลังนะทุ่มเทลงไปทำเนี่ยหรือบริจาคเงินหลวงพ่อได้ยินว่าพวกเราบริจาคเงินก็เฉยๆเธอจะบริจาคหรือไม่บริจาควันหนึ่งเงินของเธอมันก็ต้องเป็นของคนอื่นอยู่ดีแหละแต่กล้าบริจาคโลหิตเนี่ยต้องเข้มแข็งกว่ากันนะเสียเงินง่ายกว่าเสียอวัยวะเสียร่างกายในเราหลวงพ่อได้ยินว่าลูกศิษย์ไปบริจาคโลหิตก็มีความปีติมีปลื้มใจโอ้ลูกศิษย์เราสมเป็นชาวพุทธนะไม่เห็นแก่ตัวบริจาคโลหิตไม่ได้สตังค์ซะหน่อยนะทำความดีโดยไม่เห็นแก่ตัวลูกศิษย์ก้าวใกล้พระนิพพานเข้าไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ยเนี่ยฟังแล้วปลื้มใจนะเงินที่นี่ไม่มีนะเรื่องเรียรัยหลวงพ่อไม่ชอบเลยเรื่องเรียรัยใครเข้ามาเรียรัยในนี้หรือไม่ใช่ที่นี่เรียรัยหลวงพ่อไล่หมดนะหน้าอินหน้าพรหมไล่หมดนะเพราะฉะนั้นที่นี่ไม่เสียสตังค์นะมาเรียนเอาธรรมะพูดอยู่เรื่อยๆพระพุทธเจ้าได้ธรรมะมาด้วยความยากลำบากแล้วท่านให้ฟรีหลวงพ่อก็ได้มาฟรีๆนะหลวงปู่ดูลไม่เคยเก็บค่าเล่าเรียนเลยหลวงปู่ทั้งหลายที่หลวงพ่อไปเรียนด้วยก็ไม่เก็บค่าเล่าเรียนท่านสอนให้ด้วยความเมตตาล้วนๆเลยด้วยความกรุณาล้วนๆนะงั้นเราก็เดินรอยของพุทธเจ้าของครูบาอาจารย์ธรรมะไม่ขายไม่ใช่ของขายไม่ใช่ของต่ำทรามนะเป็นของสูงให้กันด้วยใจคนไหนมีจิตใจสุภาพอ่อนโยนสมควรแก่ธรรมะก็ให้ธรรมะคนไหนยังไม่ได้ฟังไปก่อนแต่ไม่ไปเบียดเบียนเขาเพิ่มนะอย่างจะไปรีดไปไถไปขอเงินเขาเนี่ยเบียดเบียนเขานะต้องรู้เลยว่าไอ้คนขอนะชอบคิดว่าเนี่ยเปิดโอกาสให้เขาทำบุญไม่แน่ว่าเขาจะได้บุญหรือว่าเขาถูกเบียดเบียนนะต้องระมัดระวังนะพวกบอกบุญนะจะกลายเป็นทำบาปโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะแต่สิ่งที่ดีก็คือให้ธรรมะกับเขานะเนี่ยเป็นบุญที่ใหญ่นะใหญ่กว่าทำทานปล่อยวัวปล่อยควายปล่อยปลาอะไรเงี้ยดีไหมดีนะแต่ดีที่สุดก็ปล่อยกิเลสเราเองแหละวันนี้เทศให้ฟัง45 นาทีตามกติกาหลวงพ่อจะไม่อยากเทศยาวกว่านั้นนะเพราะอ่านงานวิจัยมาสมองคนเนี่ยมันรับอะไรได้40 นาทีเอง45 นาทีเนี่ยนะก็เกินไปนิดหนึ่งละต่อไปส่งกันบ้านเบอร์ 1เขียนธรรมะที่หลวงพ่อเทศลงในสมุดแล้วรู้ทันจิตวันละ1 ชั่วโมงระหว่างวันดูพฤติกรรมของจิตหลงสลับรู้เจริญปัญญาในมุมอนัตตามีความเพียรและละอายเมื่อไม่ได้ปฏิบัติรู้สึกว่ากิเลสเบาบางลงเพราะสติเร็วขึ้นเข้าใจว่ามาถูกทางแล้ว
ขอหลวงพ่อชี้แนะสิ่งที่ยังพลาดอยู่ค่ะสังเกตกิเลสของเราไปนะกิเลสมันมีหลายระดับซับซ้อนนะเข้ามาก็ทำให้จิตของเราเศร้าหมองสังเกตไปเรื่อยๆนั่งจดธรรมะนั่งเขียนธรรมะอะไรเนี่ยเราทำด้วยอะไรทำเพื่อเตือนความจำของตัวเองก็อันหนึ่งนะจดไว้เป็นเครื่องอยู่ก็อันหนึ่งนะจดไปแล้วก็โอ้ภูมิใจเนี่ยจดธรรมะมาได้เยอะอันนี้ไม่ได้เรื่องเลยนะเพราะฉะนั้นเราสังเกตใจเราทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพราะอะไรเรามีเหตุมีผลนะสังเกตตัวเองเราอยากพ้นทุกข์หรือเราอยากมีความสุขนะเริ่มต้นนะสังเกตตัวนี้เข้าไปเลยถ้าอยากพ้นทุกข์ก็ทานศีลภาวนาก็ศีลสมาธิปัญญาถ้าอยากมีความสุขก็ทานศีลภาวนานะนั่นทำไปถ้าสังเกตกิเลสตัวเองได้อันนั้นเป็นกุศลนะค่อยๆดูสิ่งที่เราทำใจเราสบายขึ้นเพราะเรามีเครื่องอยู่ที่สบายคือการจดธรรมะก็ได้นะหรือมันสบายเพราะเราเห็นกิเลสเร็วขึ้นถ้าสบายเพราะเราเห็นกิเลสเร็วขึ้นอย่างนี้พัฒนาถ้ามันสบายเพราะเรามีเครื่องอยู่ที่ดีที่เราชอบใจคือนั่งจดธรรมะอันนั้นได้สมถะได้ความสงบได้ความสุขนะสังเกตให้มันลึกลงไปเรียนรู้ตัวเองนะค่อยๆเรียนไปดีที่ทำอยู่นะทำอีกเบอร์สองตื่นเต้นไหมเบอร์สองเห็นไหมเวลาเราตื่นเต้นใจเราคลุกคลักคลุกคลักรู้สึกไหมมันอึดอัดนะมันทุรนทุรายรู้อย่างที่มันเป็นว่าไปเบอร์สองตั้งใจภาวนาคอยดูเบื้องหลังตัวเองขี้น้อยใจมีมานะอยากให้คนสนใจชอบเข้าไปจัดการอยากให้ดีไม่เป็นกลางในรูปแบบอยู่กับพุทโธหวังผลตลอดขี้สงสัยฟังหลวงพ่อตลอดรักษาศีลห้าหัดรู้ทันสภาวะคอยรู้สึกตัวเห็นขันแสดงความจริงช่างคิดช่างจำช่างคิดถูกเป๊ะเลยช่างรู้สึกแต่ยังไม่ช่างมัน จะเป็นคนดีและคอยรู้ซื่อๆขอหลวงพ่อเมตตาสอนค่ะนั่นแหละอ่านตัวเองได้ละเอียดรอดีนะธรรมะไม่มีอะไรหรอกนะเรียนรู้ตัวเองธรรมะคือสัจธรรมคือความจริงเรียนรู้สิ่งที่เรียกว่าตัวเราก็คือกายกับใจนี่แหละเห็นความตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้เป็นการน้อมใจให้เสื่องซึมนะอย่าน้อมใจลงไปให้ซึมรู้สึกตัวไว้รู้สึกนะแล้วจิตใจเราเป็นยังไงจะสุขจะทุกข์จะดีจะชั่วตามรู้ตามเห็นไปฝึกอีกนะจิตยังฟุ้งซ่านอยู่อยากให้คนสนใจมันเป็นทุกคนนะลึกๆเลยมันกลัวว่าตัวเราจะไม่มีมันกลัวว่าตัวเราจะหายไปตัวเราไม่มีก็อยากหาพยานหลวงปู่ดูลท่านเรียกว่าจิตมันอยากหาพยานอยากได้พยานไม่ให้คนมายอมรับมันก็จะรู้สึกตัวเรามีนะอันนี้เป็นธรรมชาตินะหมาแมวก็เป็นนะที่นี่มีหมา2 ตัวถ้าคนให้ความสนใจนะหมาจะมีความสุขถ้าคนเห็นแล้วก็เดินผ่านนะหมาหงอยนะเห็นไหมกระทั่งหมาก็เป็นนะต้องการให้คนอื่นเนี่ยรับรองความมีตัวตนนะเป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปว่ามันหรอกเรียนรู้ไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเห็นว่าตัวเราไม่มีเบอร์สามปัจจุบันใช้การเคลื่อนไหวและร่างกายที่หายใจเป็นวิหารธรรมคอยรู้ทันจิตที่หลงสลับรู้มีสติรู้ทันจิตหลงและตัวกูเก่งถี่ขึ้นดีแต่ยังหลงนานลึกๆชอบสงบเกลียดฟุ้งซ่าน
รูปแบบใช้เดินจงกรมแทนนั่งสมาธิมากขึ้น เพราะมักเผลอแต่งจิตซึมและเคลิ้มขณะนั่งสมาธิอยากทราบว่าการนั่งสมาธิที่ทำอยู่มีจุดผิดพลาดหรือไม่ครับนั่งให้หลวงพ่อดูเบอร์สี่เบอร์สามนั่งไปก่อนเบอร์สี่อ่านไปเลยเบอร์สี่เบอร์สี่มีตัวหลงมาคลุมทำให้สติอ่อนกำลังหลงไปกับการกินและนอนแยกไม่ออกระหว่างจิตเดินปัญญาจนอยากพักหรือเจอนิวรณ์ติดง่วงวิบากคือมักมีอาการไอระหว่างทำอานาปานสติจึงไม่ค่อยได้สมาธิแบบสงบจิตกลัวการส่งการบ้านกับหลวงปู่ไม่ทราบว่าปฏิบัติผิดตรงไหนไหมคะไม่ผิดหรอกนะแต่เราปกติแต่ละคนมันจะมีเศษกรรมของตัวเองนะเล็กๆน้อยๆเวลาเราภาวนามที่มันกว้างนั่งไปพอจิตจะสงบมันก็ไอหรือบางทีพอจิตสงบนะรู้สึกเหมือนมดมาไต่ตัวยิบยับยิบยับอะไรเงี้ยจิตเนี่ยถอนนะอดทนนะแล้วก็พยายามเคลื่อนไหวไว้นะเวลานั่งโดนรบกวนง่ายก็เดินนะเคลื่อนไหวกระดุกกระดิกไปแล้วคอยรู้สึกไปดีเอาละเบอร์สามถอยจิตออกมาสิเบอร์สามถอนจิตออกจากสมาธิถอยออกมาวิธีถอยนะหายใจให้แรงขึ้นหายใจให้แรงขึ้นปลุกตัวเองให้ตื่นตอนที่เข้าสมาธิไปนะใจมันน้อมเข้าไปให้เคลิ้มๆนะตัวนั้นมันเป็นโมหะครูบาอาจารย์จะเรียกว่าโมหะสมาธิความสงบจิตมันเคลิ้มลงไปมีสตินะถ้ามันจะรวมสงบในฌานนะแต่ถ้าเราไปแกล้งทำให้มันเคลิ้มอะไรเงี้ยไม่ดีนะแล้วจิตจะติดโมหะออกมาข้างนอกด้วยงั้นพยายามเคลื่อนไหวไว้ดีกว่านะเพราะนั่งสมาธินะมันเคยชินที่จะน้อมจิตเข้าไปให้มีโมหะกระดุกกระดิกไว้เคลื่อนไหวไว้เบอร์หกภาวนาดีไม่ต้องตื่นเต้นนะภาวนาใช้ได้เลยข้อเสียคือจิตไม่เข้าฐานเบอร์หกเจริญอานาปานสติและเดินจงกรมระหว่างวันดูจิตกระเพื่อมตามอารมณ์และผัสสะรู้ทันบ้างไม่ทันบ้างเป็นกลางมากขึ้นเพ่งน้อยลงมีงานทางโลกมากขึ้นรู้สึกจิตไม่ค่อยมีแรงเวลาฝึกในรูปแบบสั้นลงกายเหนื่อยนั่งสมาธิจิตไม่เดินปัญญาชอบแช่นิ่งในแสงสว่างบางครั้งก็เผลอหลับอาศัยรู้สึกตัวและเท้ากระทบในระหว่างวันที่ทำงานขอคำชี้แนะด้วยค่ะจิตมันเหนื่อยพอเราทำงานมากๆจิตมันเหนื่อยเวลานั่งแล้วมันจะไปแปะอยู่กับความสว่างนั่นแหละไม่ห้ามนะให้มันพักไปพอพักพอสมควรจิตใจมีเรี่ยวมีแรงมีกำลังถอยออกจากสมาธินะเข้าได้ก็ต้องออกเป็นเวลาเข้าก็เข้าไปสบายๆไม่ได้บังคับไม่ทำใจให้เคลิ้มเบอร์หกใช้ได้นะแต่ตอนถอยออกมาถอยให้ดูซิออกมาเป็นไหมใช้ได้เก่งนะยังออกมาไม่หมดเหลืออีกหน่อยนึงหายใจให้แรงขึ้นก็ได้นะปลุกตัวเองให้ตื่นพยายามรู้สึกตัวนะพยายามรู้สึกตัวแล้วถ้าจิตมันเหนื่อยมันต้องการพักก็ให้มันพักแต่มันพักพอสมควรแล้วก็อย่านอนแช่นะถอยจิตออกมาเดินปัญญาพอจิตมันตั้งมั่นผ่านสมาธิมาจนจิตมันตั้งมั่นออกมานะสติระลึกรู้อะไรก็จะเห็นไตรลักษณ์แหละภาวนาดีนะจิตใจสว่างไสวมีความสงบมีความสุขดีเป็นชาวโลก
ฝึกจิตได้อย่างนี้ก็บุญนักหนาแล้วนะยากนะมาถึงตรงนี้ไม่ใช่ง่ายเลยคราวนี้พอจิตมีกำลังก็เดินปัญญานะสติระลึกรู้รูปก็ไม่ใช่เราสติระลึกรู้นามธรรมก็ไม่ใช่เราดูเรื่อยๆทีแรกก็จงใจหมายรู้ว่ามันไม่ใช่เราต่อไปมันหมายรู้เองเราไม่ได้จงใจอันนั้นแหละมันจะเดินปัญญาที่แท้จริงแล้วเบอร์ 7เบอร์ 7ไม่เคร่งเครียดกับการปฏิบัติและไม่ติดดีเหมือนก่อนเห็นโทสะชัดขึ้นเพ่งน้อยลงเป็นคนชอบคิดฟุ้งซ่านบางครั้งเวลาที่จิตรวมเห็นแสงสีม่วงแล้วรู้สึกกลัวก็จะนึกถึงหน้าครูบาอาจารย์เห็นว่ากายไม่ใช่เราเป็นบางครั้งที่คิดว่าจิตรวมนั้นจิตรวมได้จริงหรือคิดไปเองคะก็รวมนะก็รวมแต่เป็นรวมแบบสมถะมันรวมก็ให้มันรวมไปแต่ตอนที่มันถอยออกจากสมาธิมีสติรู้กายรู้ใจไปเลยนะพอมันขึ้นมาจากสมาธิปุ๊บรู้สึกที่ร่างกายเลยร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราดูเข้าไปเลยจิตยังฟุ้งอยู่นะจิตมันฟุ้งเก่งงั้นพยายามอยู่กับเครื่องอยู่ไว้แล้วจิตหนีไปจากเครื่องอยู่รู้ทันจิตถลำไปเพ่งจ้องเครื่องอยู่รู้ทันฝึกอย่างนี้เรื่อยๆแล้วสมาธิมันจะดีขึ้นเบอร์ 8เบอร์ 5ส่งไปยังค่ะยังนะเบอร์ 5รูปมันหล่นอยู่ข้างหลังเบอร์ 5ดีใจนะกลัวจะไม่ได้ส่งเบอร์ 5เดินจงกรมจิตไปคิดหรือฟุ้งซ่านคอยตามรู้ทีแรกไม่ชอบที่จิตฟุ้งซ่านต่อมาฝึกรู้ความไม่ชอบที่จิตไม่ดีนั่งสมาธิบ้างระหว่างวันคอยฝึกรู้ทันเบื้องหลังความคิดพอเห็นได้ว่ากายไม่ใช่เราบางครั้งเห็นจิตทำงานได้เองไม่ใช่เราแต่ปัจจุบันจิตยังเป็นเราฝึกเต็มกำลังแล้วแต่ไม่มีปัญญาไปต่อขอหลวงพ่อชี้แนะว่ายังขาดคุณสมบัติด้านใดคะเราไม่ต้องไปไหนหรอกนะเราอยู่กับปัจจุบันไปร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงรู้สึกจิตใจเราเปลี่ยนแปลงหลังการกระทบอารมณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์จิตเราก็เปลี่ยนเนี่ยคอยรู้ความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะมันไม่ใช่ว่าภาวนาผิดหรอกแต่มันยังสะสมแต้มยังไม่พอนะสะสมไปอีกทำไปอย่ารีบร้อนอย่ารีบบรรลุธรรมนะมันรีบมันจะเหนื่อยลองอ้าปากแต่ตะเกียบแล้วพ่นออกอย่างเงี้ยรู้สึกไหมใจมันจะโล่งขึ้นเวลาเราภาวนาแล้วใจเราเครียดขึ้นมานะหายใจออกแรงๆเลยอย่างนี้เลยนะมันจะคลายออกธรรมชาติเนี่ยสอนอันนี้พวกเราไว้แล้วเวลาคนมีความทุกข์มากๆเขาจะถอนใจเงี้ยแล้วมันจะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะงั้นถ้าเราภาวนาแล้วมันเครียดถอนใจบ้างก็ได้แล้วเริ่มต้นใหม่นะค่อยๆฝึกอย่าใจร้อนรีบเกินไปเหนื่อยเบอร์ 8เบอร์ 8ตั้งใจภาวนาอยากให้หายทุกข์ยังมีความอยากปนอยู่ไม่เป็นกลางชีวิตประจำวันพยายามมีสติอยู่ตลอดหลงเป็นส่วนใหญ่จิตใจอ่อนแอเจออะไรนิดหน่อยก็รู้สึกหลงไปนานเป็นคนขี้โมโหคิดแค้นขี้น้อยใจชอบเอาชนะและจะคิดเรื่องดีๆทีหลังอารมณ์พวกนี้ทุกทีอยากภาวนาให้เป็นฟังหลวงพ่อตลอดขอหลวงพ่อให้แนวทางการปฏิบัติต่อค่ะอ่านใจตัวเองไปนะมันเป็นยังไงก็รู้ไปมันไม่ดีก็รู้มันนะโกรธก็รู้น้อยใจก็รู้อยากให้หายโกรธอยากให้หายน้อยใจก็รู้ดูไปจนกระทั่งใจเราพ้นจากคำว่าชอบไม่ชอบ
เราอยากได้อันนี้เราเกลียดอันนี้อะไรเงี้ยนะแต่ละสภาวะที่เกิดขึ้นสภาวะดีๆเกิดขึ้นใจเราชอบรู้ว่าชอบสภาวะไม่ดีเกิดขึ้นใจเราไม่ชอบอยากให้หมดไปสิ้นไปรู้ว่าไม่ชอบนะรู้เข้ามาให้ถึงจิตถึงใจแน่ลำพังรู้โลภโกรธหลงอะไรนี้มันยังนอกอยู่นะรู้เข้ามาถึงจิตที่มันชอบจิตที่มันไม่ชอบต่อสภาวะทั้งหลายนะจะลึกซึ้งขึ้นอีกชั้นหนึ่งวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้เบอร์หนึ่งนะยังติดการทำจิตให้นิ่งๆนะตัวนี้ติดการสร้างภพขึ้นมาให้มันนิ่งๆอยู่นะไปสังเกตเอาเบอร์สามโมหะมันจะเยอะเคลื่อนไหวไว้นะพอละกลับบ้านเชิญ